ความฝันผมคิดว่ามันเป็นของมนุษย์ทุกคนความฝันตัวนี้มันไม่ใช่หมายถึงว่าแค่หลับฝันแต่หมายถึงว่าความฝันที่เราอยากจะเป็นหรืออยากจะใช้ชีวิตยังไงแต่ผมเนี่ยเอาเคสของผมเนี่ยมาเป็นตัวอย่างมันเกิดขึ้นโดยอุบัติเหตุจริงๆก็ไม่อยากพูดดราม่ามากแต่ก็จะเล่าอย่างซื่อสัตย์ก็คือช่วงที่ผมเสียน้องทิวไปเนี่ยแล้วผมก็รู้สึกคิดหมกมุ่นอยู่กับการสูญเสียแล้วก็รู้สึกหลายๆอย่างก็พยายามสืบสาวเหตุปัจจัยต่างๆว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วความฝันของผมในวัยเด็กเนี่ยคือผมไม่อยากแต่งงานไม่อยากมีครอบครัวผมอยากเที่ยวรอบโลกแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยผมอยากจะไปอยู่เกาะแล้วแฟนผมคนที่เป็นแม่ของลูกนะก็เลยบอกว่าให้เลือกเอาถ้าไปอยู่เกาะก็เลิกกันแต่ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเขาเติมเต็มเราในช่วงเวลานั้นเราก็เลยตัดสินใจไม่ไปแล้วก็แต่งงานสีมันสบายละ ไอ้ภาพพิมพ์มืออยู่ไหมสี่ภาพพิมพ์มืออยู่ครับแล้วจริงๆตอนแรกผมก็จะไปแสดงภาพนี้แล้วพอดีช่วงนั้นเนี่ยก็คุณเจ้ยเขาก็ให้ทีมงานเขามาทำอาร์ไคฟ์เกี่ยวกับงานศิลปะผมแล้วก็มีน้องคนหนึ่งน้องหมิวเขาก็มาช่วยทำแล้วเขาก็เลิกกลางคันอยู่ๆเขาก็บอกเขาจบแล้วเขาจะต้องไปอยู่เกาะผมก็ให้ไปอยู่ทำอะไรเขาบอกว่าเขามีความฝันว่าอยากจะไปเปิดร้านชื่อโคเป็นเหมือนกับโคเน็ตเวิร์กโคเวิร์กิ้งสเปซโคอะไรของเขาอะนะแล้วผมว่าแล้วเกาะมันเป็นยังไงเกาะพยามเขาก็เล่าว่าไม่มีอะไรเลยมีแต่นักท่องเที่ยวช่วงหนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็เล่าแล้วบอกแล้วไม่มึงกล้าไปอยู่มันไม่มีไฟฟ้าไม่มีอะไรผมก็งงว่ามึงไม่กล้าไปอยู่อะไรเงี้ยเขาบอกเขาไปกับเพื่อน3 คนผมว่าว้าวมึงใจเด็ดเว้ยแล้วเราก็นึกถึงสมัยเราเป็นเด็กตอนที่เรามีครอบครัวแล้วเราตัดสินใจเลือกอีกด้านหนึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าไอ้ด้านนี้กูไม่เคยเลือกผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมึงแม่งเจ๋งว่ะแล้วเราก็เลยอยากเห็นโปรเจกต์ให้ที่เขาเกิดมิวค่ะดีมค่ะทำอะไรกันกำลังเพิ่งเริ่มทำโปรเจกต์โคพยายามเมื่อ2 ปีก่อนค่ะคอนเซ็ปต์ของมันคือเป็นโคลีฟโคเวิร์คโคเซิร์ฟโคลีฟก็คือเราทำเป็นแบบโฮสเทลเล็กๆมีแค่4 เตียงค่ะโคเวิร์คคือเป็นโคเวิร์กิ้งสเปซที่คนที่ทำงานรีโมทหรือว่าต้องการพื้นที่ทำงานนะคะไปนั่งทำงานด้วยกันได้โคเซิร์ฟคือการที่เราชวนกันไปเซิร์ฟเพราะว่ามันเป็นเกาะที่แบบเซิร์ฟได้แล้วการเซิร์ฟแบบมันต้องการ reflection จากคนอื่นเพราะมันไม่ใช่กีฬาแบบหน้ากระจกที่เราสามารถพัฒนาต่อเองได้ก็เลยเกิดเป็นโคอันนี้ขึ้นมาเปิดมาได้กี่เดือนละเปิดมา2 ซีซั่นค่ะซีซั่น1เปิดประมาณ5 เดือนนี่เป็นกิจวัตรประจำวันของเราคือทำอาหารกันบ่อยมากอาทิตย์ละ2-3-4 วันบ่อยมากๆทำแล้วก็กินกันกับเพื่อนที่ว่าก็คือเป็นแขกในบ้านด้วยแล้วก็เหมือนคนที่มาทำโฮมเวิร์กิ้งทุกวันเนี่ยคือตอนที่ฟังคุณเล่าแล้วผมก็รู้สึกว่ามันเป็นไปได้เหรออะไรเงี้ยเพราะว่าผม ตอนเด็กๆผมเคยฝันว่าอยากจะไปอยู่เกาะแล้วผมก็ไม่ได้ไปอยู่เนาะตอนนี้เรากำลังเห็นเราในผ่านเขาถ้าวันนั้นกูไม่เลือกที่จะถอยแบบเนี้ยชีวิตผมจะเป็นอีกอย่างเนี้ยแล้วประสบการณ์พวกนี้มันดึงซับคอนเชียสเราอะไรออกมาแล้วทำให้เราอยากตรวจสอบถ้าแบบย้อนกลับไปถึงเรื่องของคำว่าความฝันนะหนูคิดว่าคนรุ่นหนูไม่ค่อยรู้จักนะว่าความฝันมันคืออะไรมันไม่ได้มีความฝันเพื่อแบบไปให้ถึงอะไรขนาดนั้นนะแต่มันจะเป็นแบบ small goal เป็น short term goal มากกว่าที่แบบเราไปเจอบ้านหลังนี้เรามีเพื่อนที่อยากทำสิ่งเดียวกัน
แล้วมันมี possibility ที่จะทำให้มันสำเร็จได้ในสเต็ป1อย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าอ่ะลองทำดูแล้วมันก็ค่อยๆต่อไปสเต็ป2สเต็ป3มากกว่าค่ะความฝันของเราเลยถูกจัดการแบบนั้นมันมีหลายโมเมนต์มากๆที่เราตื่นขึ้นมาแล้วเราแบบเรากำลังอยู่ในความฝันแล้วอะอะไรเงี้ยมันไม่มีข้อติอ่ะอาจารย์เราทำเต็มที่ทุกอย่างเราตื่นมาเรารู้ว่าเราจะไปทำกับข้าวในครัวที่เราสร้างเองเรารู้ว่าเราจะไปดูพระอาทิตย์ตกที่หาดนี้มันไม่ใช่ทุกอย่างที่เกิดจากการตัดสินใจของเราแต่การตัดสินใจของเรามันเทคพาร์ทส่วนใหญ่ที่ทำให้ชีวิตเรามาอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยชีวิตในฝันและที่สุดของความฝันเนี่ยผมมาค้นพบว่ามันคือเสรีภาพนะมันคือการคอนเนคกับธรรมชาติช่วงที่ผ่านมาผมไปที่เกาะเต่าแล้วก็ไปเจอฟรีดอมบาร์กลุ่มเด็กผู้ชายประมาณสัก40กว่าเหมือนกันนะแล้วก็ทำบาร์ทำอะไรแล้วก็แบ่งปันกันอยู่แบบคอมมูนแบบยูโทเปียเลยสวัสดีครับมารบกวนอีกวันหนึ่งไม่ได้ตั้งใจนะนั่งเล่นก่อนครับผมข้าวมายังครับกินแล้วจะมาเอาแว่นเมื่อวานแกล้งลืมเป็นเจตนาแกล้งลืมเพื่อจะได้มาเจออีกมีเหตุผลไม่น่าเกลียดเดี๋ยวหาว่ามารบกวนมาได้ทุกวันแล้วมันมีเมนหลักประมาณ4คนเนาะชื่อมอสชื่ออั๋นชื่อดำแล้วก็ผู้นำกลุ่มเขาชื่อพันแต่ก่อนเนี่ยพันเขามีรถตู้แล้วก็ขับขายของไปเรื่อยตอนหลังก็ตู้เนี่ยมันกลายเป็นรถบาร์จนวันหนึ่งเขามาที่เกาะเต่าแล้วเขาก็มาเจอที่อ่าวหินวงและช่วงนั้นช่วงโควิดก็ล้างแล้วก็มีขยะเต็มหาดแล้วเขาก็เลยไปอยู่ตรงนั้นแล้วเขาก็เลยค่อยๆพัฒนาแล้วก็เจอเจ้าของเขาก็เลยขอคล้ายๆขอเช่าหรือขออยู่แล้วเขาก็เริ่มเก็บขยะแล้วก็เอามาทำเก้าอี้ทำอะไรแล้วเขาบอกสิ่งประดิษฐ์ของเขาจากขยะอันแรกก็คือเก้าอี้เขาทำเก้าอี้ขึ้นมา2ตัวเพื่อให้เจ้าของกับเพื่อนเขาที่เป็นฝรั่งที่มาช่วยเก็บขยะได้นอนดูดาวกันเขาก็ว่าบ้ามาอยู่ก็ต้มกาแฟแล้วก็เก็บขยะไม่ทำงานอะไรเลยเก็บแต่ขยะที่มีอยู่ทั้งโซนนู้นแล้วก็ในร่องน้ำเนี่ยเป็นขยะหมกถมไว้หลายปีครับเราก็เก็บใส่ถุงดำแล้วก็จิบกาแฟไปตี 5ก็ตื่นขึ้นมาต้มน้ำแล้วก็เก็บใหม่อยู่นะครับถ้าเราไม่ทำตามถ้าเราไม่ทำเขาก็กลับบ้านเลยคือคุณไปนี่นะผมพูดจริงสะอาดกว่าหาดสวัสดีมอสจะค่อยคลายแก๊สกันครับทุกเช้านะเขาก็จะกวาดหาดทรายแล้วก็เอาโต๊ะเรียงเขาบอกคือถ้าคนมาเขาจะได้มีความสุขอะไรเงี้ยครับพี่Why make you love this place? Because it's very beautiful. Yeah, every beach here in Koh Tao beautiful. Everything is different because also the water is cool. Yeah. Some places the water is not deep, and sometimes it's warm. Here it's cool. There are a lot of people, but I think the people are different, like the other beaches. If you go to Sari Beach, they have own music and they're drunk and everything, and here just everyone is relaxed, but also because of them. They are you feel always welcome. Doesn't matter where you came from, how old you are, man, woman, child, you feel dogs, you feel welcome. So that's good. จริงไหม Bobby? Bobby. จริงไหม Yeah. เหมือนกับเวลาบนเกาะเนี่ยทุกคนว่างทุกคนคิดอะไรมันก็จะทำอะไรเล็กๆน้อยๆขึ้นมาแล้วเขาก็เอาขยะมาทำงานทั้งบ้านทั้งเก้าอี้ทั้งอะไรเป็นขยะทำหมดเลยอ่ะ
มันมีชิ้นหนึ่งที่ผมชอบเขาก็เอาเศษแก้วที่อยู่ตามชายหาด แล้วเขาก็มาปักทำเป็นรูปสมอ เขาบอกว่าอันนี้คงเป็นที่สุดท้ายที่เขาอยากจะเพราะเขาพเนจรมาทั้งชีวิตอย่างเงี้ยแล้วเป็นรูปว่าผมว่าเฮ้ยขอชิ้นนี้หน่อยอยากเอามาโชว์อะไรเงี้ยตอนแรกอุ้ยนี่ตั้งเกือบอาทิตย์หนึ่งนะถึงจะเจอภาพเนี้ย จากสวิตเซอร์แลนด์ครับ โอ้โหจริงเปล่าวะจริงนึกว่าล้อเล่นดำนี่ก็ดีมากนะเขาทำงานชิ้นหนึ่งผมก็ชอบมากเขาเก็บพวกขยะไอ้ทุ่นลอยมาทำเหมือนกับเป็นคนนะแล้วก็พูดถึงเนี่ยไอ้สังคมที่มันล้มเหลวแล้วก็เด็กที่มันติดยาอะไรแบบนี้แล้วเขาก็เคยเป็นแบบนี้แล้วก็พอเขาหลุดมาจากตรงนี้แล้วเขาก็อยากจะพูดเรื่องพวกนี้ผ่านงานชิ้นนี้โอ้เท่มากเลยเหมือนตัวคุณเลยว่ะ สมายมูนจะไม่กล้า เหมือนคุณเลยอ่ะเดี๋ยวขอดูหน้าตาที่แม่งเหมือนคนทำเลยอ่ะสบายบุญโอ้โหสุดยอดส่วนอันก็ทำไอ้ที่เป็นเชือกแล้วเขาก็มาถักเป็นที่ดักฝันอ่ะเซอร์มากเลยนี่โอ้นี่โคตรอาร์ตเลยอ่ะ มีต่อด้วย ที่ดักฝันนะเท่อันนี้ก็ไม้ลอยน้ำมาแล้วก็ เวลาว่างเราก็ทำพวกนี้เนาะ ใช่ครับไม่รู้มันก็เก็บเอาขยะมาทำงานนะพี่ คือผมรู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ที่มันเติมเต็มความฝันผมมันไม่ใช่ความฝันที่มันเป็นเดี่ยวๆเนาะมันรวมถึงเดอะแลนด์รวมถึงความฝันที่ผมเคยทำคอมมูนิตี้อยากมีโลกในอุดมคติ แล้วผมมาเจอเฮ้ยนี่มันคอมมูนที่มันเป็นจริงเว้ยแล้วมันอยู่กันจริงๆมันใช้ชีวิตมันช่วยเหลือกันจริงๆมันมีปรัชญาบางอย่างที่โลกภายนอกไม่มีอ่ะ ยังจัดการอะไรไม่เรียบร้อยครับผม อ๋อนี่เห็นละมีต้นกล้วยเต็มไปหมดพอดี แต่ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้นะเมื่อกี้นึกว่าป่าเพิ่งกลับมาครับดูจัดการเรื่องสวนครับอันนี้ตะไคร้ยังรกอยู่ครับแต่ตรงนี้ตั้งใจจะทำเป็นเกษตรครับเกษตรเหมือนเราไม่ต้องพึ่งตนเองครับพึ่งตนเองดีกว่าเราไม่ต้องออกไปซื้อของครับของเล็กๆน้อยๆใช่ครับเรามีข่ามีตะไคร้มีผักสวนครัวแล้วก็ทำกับข้าวได้แล้วครับที่นี่ต้องปลูกมะนาวอะไรพวกนี้ใช่มะกรูดใช่มะกรูดอยู่ข้างในครับตรงนี้ก็อยากให้มันเป็นป่าเกษตรมากกว่าสวนเกษตรไม่แบ่งปันดีพึ่งตนเองได้ใช่ครับผมรู้สึกว่าการใช้ชีวิตแบบสัมผัสกับธรรมชาติแล้วก็โดยที่ไม่ต้องกังวลกับอะไรเนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆแล้วก็การอยู่กันแบบครอบครัวมันไม่ได้มีทุกที่นะคุณทำงานในออฟฟิศในเมืองอะความรู้สึกเป็นครอบครัวผมว่าน้อยแม่งแข่งขันแย่งตำแหน่งอิจฉาริษยาอยากได้เงินเดือนเพิ่มอะไรแบบนี้ไอ้ความรู้สึกแบบนั้นน่ะในสังคมปัจจุบันเนี่ยมันเกือบจะทุกที่นะแต่พอเราไปตรงนั้นเนี่ยมันเหมือนมันมีธรรมชาติเป็นตัวเชื่อมต่อธรรมชาติที่มันทำให้ไอ้ความขัดแย้งหรือความโลภโกรธหลงภายในตัวเราอ่ะมันหลอมละลายแล้วก็เบนดิ้งเข้าหากันได้คำว่าฟรีดอมมันอิสระดีครับแล้วมันคุมได้หลายอย่างด้วยครับคนมาเจอป้ายเราแล้วมีความสุขก็ได้ครับคำว่าฟรีดอมเขาเจอมาเที่ยวที่นี่อยากจะยิ้มมีรอยยิ้มแล้วเจอป้ายแล้วเขาก็มีรอยยิ้มแล้วอย่างนี้อย่างมาเที่ยวที่นี่ก็น่าจะฟรีดอมกว่าที่อื่นคือคุณสามารถไม่ต้องมานอนเรียงกันเหมือนปลาเค็มตากแห้งคุณสามารถจะย้ายพื้นที่เสื่อศาสตร์เอาไปตรงไหนก็ได้อะไรเงี้ยเหมือนกับฟรีดอมดาจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ทุกอย่างจะฟรีหมดไม่มีมาเก็บค่าเสือค่าศาสตร์ค่าง้องห้องน้ำค่าทิกกิตไดมอนด์ว้าว it's
ได้หมดนะ อย่างไอ้มอสเนี่ยผมสัมภาษณ์มันก็ดีมากเลยเด็กหนุ่ม30 กว่า ถามว่ามึงมาอยู่ที่นี่ แล้วเพราะอะไรถึงชอบเนี่ยบอกว่าที่เนี่ยมันมี25 ชั่วโมงในบ้านคุณอ๋อโอเคเฮ้ยโคตรเท่เลยอะอยู่บนก้อนหินด้วยเดี๋ยวขอขึ้นไปดูหน่อยนะครับ แบบมันเป็นมุมมองที่เราสัมผัสได้จริงๆว่าชีวิตเวลามันเหลือเฟือเราอยู่ข้างนอกเนี่ยรู้สึกเวลาแม่งไม่พอมีสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบเยอะแต่ที่เนี่ยมันรู้สึกว่ามันมีเวลา25 ชั่วโมงมันเปรียบเปรยแล้วการใช้ชีวิตแม่งสร้างบ้านอยู่บนก้อนหินกลมๆแล้วแม่งทำเป็นแบบเต็นท์อินเดียแดงอย่างเงี้ยง่ายๆไม่มีอะไรเลยทั้งบ้านมีกีตาร์ตัวข้างในอะไรเงี้ยคือน่าสนใจมากความฝันของผมเนี่ยเป็นวันต่อวันตอนนี้ก็คือทำปัจจุบันให้ดีที่สุดอย่าผัดวันถ้าอีกสเต็ปหนึ่งก็คือทำโปรเจกต์นี้ให้จบให้ดีที่สุดซื่อสัตย์กับตัวเองให้ดีที่สุดในการทำงานตัวนี้คือมันเป็นทั้งจุดเริ่มต้นแล้วก็ปัจจุบันขณะอดีตมันเป็นของเราแต่ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นของเขาและอนาคตเนี่ยเป็นของพวกเราExhibit ตัวนี้ก็เพื่อที่จะให้ทุกคนได้เห็นคุณค่าของ Freedom Mind ของตัวเองแล้วก็กล้าที่จะใช้ชีวิตเป็นของตัวเองผมก็ถามตัวเองว่าผมมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งจะเลือกตรงนั้นหรือจะเลือกชีวิตครอบครัวอันนี้ก็เป็นความฝันเป็นสิ่งที่ผมต้องถามตัวเองเหมือนกัน